กับตากับบ่เชื่อเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเป็นบ่จ้ะเขาบ่เห็นกับตานี่ก็บ่เชื่อเด้อจ้ะหลายคักหลายแน่หลายโพดหลายโพเด้อจ้ะหลายอีหลีโพดโพบักโม่บักแตงเด้อจ้ะคักแน่เด้อจ้ะจริงๆแล้วจ้ะพี่น้องหลายคักเนาะโอ้โหไปเห็นอีหลออีหลีหลายคักจนบ่ฮู้จักสิเจ็บจังไดหลายจนบ่ฮู้หม้องสิเก็บอืมบ่เห็นกับตาก็สิบ่เชื่อเด้อจ้ะนี่ เห็นกับตาเจ้าของเด้ถึงจะเชื่อนี่หลายคักหลายคักสะอ่อนอีหลีอีหลอเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่เห็นกับตานี่สิบ่เชื่อเลยเด้อจ้ะเนี่ยมาหลายคักพัดเนี่ยใบกระเพาะเก็บเลย
กำลังเลยลวกจิ้มน้ำพริกผัดน้ำมันหอยกระแซบด้วยจ้ะกินดิบก็ได้เบาบ่เก่งแล้วจ้ะงามเนาะจ้ะสะออนเนาะ